ครับวันนี้อยู่กับผมน็อปน้อยชาแนลครับมาเล่นน้ำตกแก่งสะเดาครับดูบรรยากาศนะบรรยากาศน่าเล่นมากดูว่าผมอากาศร้อนต้องเล่นน้ำครับนี่แก่งสะเดาครับเด็กน้อยเล่นน้ำครับบรรยากาศเป็นหน้าดูบรรยากาศเป็นหน้าดู